สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในแก่นธรรมสำคัญนะครับจากพระสูตรหนึ่งในพระไตรปิฎกเลยคือมหานิทานสูตรนะครับซึ่งท่านพูดถึงเรื่องต้นตอของความทุกข์แล้วก็เรื่องวงจรการเวียนว่ายตายเกิดแหล่งข้อมูลเราก็มาจากตัวพระสูตรโดยตรงนี่แหละครับคัดมาเน้นๆเลยเป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจกลไกที่ค่อนข้างลึกซึ้งที่พระพุทธองค์ทรงชี้ไว้นะครับมีจุดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากเลยคือมีครั้งหนึ่ง ท่านพระอานนท์เคยทูลถามพระพุทธเจ้าบอกว่าหลักการที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทเนี่ยที่ว่าสิ่งต่างๆมันเกิดต่อเนื่องกันไปเป็นทอดๆดูแล้วก็เหมือนจะเข้าใจง่ายๆนะไม่ซับซ้อนอะไรอืมค่ะแต่พระพุทธองค์กลับตรัสตอบทันทีเลยว่าไม่ใช่แบบนั้นเลยนะหลักธรรมนี้จริงๆลึกซึ้งมากแล้วก็เข้าใจยากด้วยค่ะใช่เลยค่ะแล้วก็เพราะความไม่เข้าใจในหลักธรรมนี้นี่แหละที่ทำให้หมู่สัตว์ทั้งหลายยังต้องวุ่นวายสับสนเหมือนท่านเปรียบเหมือนได้ที่พันกันยุ่งๆอะครับเหมือนโคลบกได้ใช่ค่ะครับหาทางออกไม่ได้สักทีติดอยู่ในวัฏสงสารเนี่ยประเด็นเรื่องความลึกซึ้งนี่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือหลักปฏิจจสมุปบาทเนี่ยถ้าจะพูดง่ายๆก็เหมือนเป็นการอธิบายว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะอาศัยปัจจัยอื่นๆนะคะครับผมลองนึกภาพเหมือนโดมิโนที่เราตั้งเรียงกันพอล้มตัวแรกตัวอื่นๆมันก็ล้มตามๆกันไปถูกไหมคะอ๋อครับเห็นภาพเลยค่ะมันไม่มีตัวไหนล้มเองได้ถ้าไม่มีตัวก่อนหน้ามาชนหลักปฏิจจสมุปบาทก็คล้ายๆกัน คือเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนั้นมันถึงมีตามมา เป็นลูกโซ่ของเหตุปัจจัยกันไป อย่างในพระสูตรนะคะท่านก็ยกตัวอย่างลำดับเหตุปัจจัยที่สำคัญไว้ เช่นพอมีเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์หรือว่าเฉยๆก็ตามแต่เนี่ยนะคะไอ้เจ้าความรู้สึกนี่แหละมันเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหาขึ้นมาตัณหาคือความอยากใช่ค่ะความอยากความทะยานอยากได้สิ่งนั้นอยากเป็นอย่างนี้หรือแม้กระทั่งไม่อยากเป็นไม่อยากได้ก็เป็นตัณหาเหมือนกันค่ะโอ้แค่ความรู้สึกเฉยๆเนี่ยนะครับนำไปสู่ความอยากได้ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดามากๆในชีวิตเราเลยนะครับแล้วจากความอยากหรือตัณหาที่ว่าเนี่ยมันไปต่อยังไงครับถึงกลายเป็นเรื่องที่ท่านพระอานนท์มองว่าตื้นแต่จริงๆมันลึกซึ้งขนาดนั้นได้คำถามดีมากเลยค่ะ เพราะว่าตัณหานี่แหละค่ะ เป็นเหมือนตัวขับเคลื่อนตัวสำคัญเลย คือพอเรามีความอยากปุ๊บ มันก็จะนำไปสู่อุปาทาน อุปทาน ค่ะ คือความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ว่าอันนี้เป็นของเรานะ อันนี้คือตัวเรานะ พอเกิดความยึดมั่นแบบนี้ขึ้นมา มันก็เป็นปัจจัยให้เกิดพบหมายถึงภาวะความเป็นนะคะหรือการก่อตัวของสภาวะที่มันจะนำไปสู่การเกิดในรูปแบบต่างๆต่อไปอ๋อครับจากความรู้สึกไปสู่ความอยากแล้วก็ไปสู่ความยึดมั่นแล้วก็ไปก่อเกิดเป็นภพโซ่มันเริ่มยาวขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับเนี่ยแล้วสุดท้ายปลายทางของโซ่เส้นนี้มันไปจบที่ตรงไหนครับปลายทางก็คือเมื่อมีภพแล้วใช่ไหมคะมันก็ต้องมีชาติคือการเกิดตามมาการเกิดค่ะและเมื่อมีการเกิดสิ่งที่ตามมาแบบหนีไม่พ้นเลยก็คือชรามรณะความแก่และความตายครับซึ่งในระหว่างทางตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ยแหละค่ะมันก็จะเต็มไปด้วยโศกะคือความโศกเศร้าปริเทวะความคร่ำครวญร้องไห้รำพันทุกข์ที่เป็นความทุกข์ทางกายโทมนัสความทุกข์ทางใจแล้วก็อุปายาสคือความคับแค้นใจต่างๆทั้งหมดนี้แหละค่ะคือการรวมตัวกันของกองทุกข์ทั้งปวงเลยเห็นไหมคะว่าจากจุดเริ่มต้นเล็กๆแค่ความรู้สึกมันต่อไปได้เรื่อยๆจนเป็นผลลัพธ์ที่ใหญ่โตครอบคลุมทั้งชีวิตเราเลยโหชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับในพระสูตรเหมือนจะมีตัวอย่างที่ขยายความจากเวทนาหรือความรู้สึกเนี่ยไปสู่ปัญหาที่มันดูซับซ้อนขึ้นในสังคมด้วยใช่ไหมครับใช่ค่ะมีค่ะที่ว่าความรู้สึกเนี่ยมันนำไปสู่ความอยากแล้วก็การแสวงหาพอแสวงหาก็ได้ผลประโยชน์มาแล้วก็เกิดการตัดสินใจเกิดความพอใจไม่พอใจแล้วก็กังวลแล้วก็ยึดถือเกิดความตระหนี่หวงแหนกันสุดท้ายก็นำไปสู่เรื่องไม่ดีต่างๆการทะเลาะวิวาทการใช้กำลังการพูดจาไม่ดีต่อกันพูดส่อเสียดพูดโกหกน่าทึ่งนะครับว่าเรื่องข้างในใจเราแท้ๆมันบานปลายออกไปสู่โลกภายนอกได้แบบเป็นระบบขนาดนี้
ถูกต้องเลยค่ะ มันเชื่อมโยงกันจริงๆ แล้วก็มีอีกคู่ความสัมพันธ์หนึ่งที่สำคัญมากที่พระสูตรท่านเน้นย้ำนะคะ ก็คือระหว่างนามรูปกับวิญญาณ นามรูปกับวิญญาณ ค่ะนามรูปก็คือส่วนที่เป็นรูปธรรมกับนามธรรม หรือจะพูดง่ายๆว่ากายกับใจของเราเนี่ยแหละค่ะส่วนวิญญาณก็คือการรับรู้หรือ consciousness สองสิ่งนี้มันเป็นปัจจัยเกื้อหนุนกันและกันอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ วิญญาณเนี่ยต้องอาศัยนามรูปเป็นเหมือนบ้าน เป็นฐานในการเกิดขึ้นแล้วก็รับรู้อารมณ์ต่างๆ ส่วนนามรูปเองก็ต้องอาศัยวิญญาณในการที่จะดำรงอยู่ได้ แล้วก็ทำงานได้ ความเกี่ยวพันตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ เป็นเหมือนฐานรากของการดำรงอยู่ แล้วก็การเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้เลย หมายความว่ากายกับใจหรือรูปกับนามเนี่ยมันแยกกันไม่ได้เลยในกระบวนการเกิดทุกข์นี้ใช่ไหมครับเหมือนเป็นสิ่งที่ต้องเกิดคู่กันตลอดในวงจรนี้ ในกระบวนการของสังสารวัฏตามที่พระสูตรอธิบายไว้ก็คือเป็นแบบนั้นเลยค่ะ มันคือการทำงานร่วมกันที่ทำให้วงจรนี้มันหมุนต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งเป้าหมายสูงสุดของการที่เรามาทำความเข้าใจกลไกทั้งหมดนี้นะคะ ก็เพื่อจะเข้าถึงวิมุตติ วิมุตติความหลุดพ้น ใช่ค่ะ ความหลุดพ้นพอเราสามารถมองเห็นความเชื่อมโยง ความเป็นเหตุเป็นผลของปัจจัยต่างๆ พวกนี้ได้แบบทะลุปลุกโปร่งแล้วเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เราค่อยๆ คลายความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ลงได้ เพราะเราจะเริ่มเห็นว่าอ๋อทุกอย่างมันเป็นแค่กระแสของเหตุปัจจัยที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มันไม่ได้มีแก่นสารอะไรที่เที่ยงแท้ให้เราไปยึดติดได้เลย ครับผมสรุปแล้วมหานิทานสูตรนี่กำลังฉายภาพให้เราเห็นถึง เหมือนเป็นเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมากๆเลยนะครับ ที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเป็นทอดๆไป จากเรื่องเล็กๆน้อยๆภายในอย่างแค่ความรู้สึก มันส่งผลขยายผลไปสู่ความทุกข์ความขัดแย้ง แล้วก็วงจรชีวิตที่ดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดได้เลย ทุกอย่างมันผูกกันเป็นโซ่ที่ดูเหมือนจะแข็งแรงมากๆเลยนะครับ ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญก็คือการทำความเข้าใจความเชื่อมโยงนี้นั่นแหละค่ะไม่ใช่แค่เข้าใจแบบทฤษฎีในหัวนะคะแต่เป็นการนำไปสู่การมองเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง คือเห็นว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาหรือที่เรียกว่าอนิจจังนะคะแล้วก็ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงที่เราจะไปยึดถือได้ หรืออนัตตา ครับ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกหรือเวทนาที่มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ประเดี๋ยวเดียวแล้วมันก็ดับไป หรือแม้แต่ความคิดเกี่ยวกับตัวตนของเราเอง ที่เรายึดถือกันมาตลอดเนี่ยซึ่งในพระสูตรท่านก็ชี้ชัดนะคะว่า สิ่งเหล่านี้ไม่ควรไปยึดมั่นว่า เอ้ยนี่คือเรานะ นี่เป็นของเรานะ หรือนี่คือตัวตนที่แท้จริงของเรานะ ชวนให้คิดต่อจริงๆครับ ถ้าหากว่าวงจรแห่งทุกข์ทั้งหมดนี้ มันผูกร้อยกันด้วยห่วงโซ่ของเหตุปัจจัยที่มันเกี่ยวเนื่องกันอย่างแนบแน่นอย่างที่เราคุยกันมานี้จริงๆเนี่ยการที่เรามีความเข้าใจอย่างถ่องแท้ จนสามารถเข้าไปเหมือนกับว่า แค่สะกิดหรือคลายห่วงโซ่ข้อใดข้อหนึ่ง แม้จะเป็นข้อเล็กๆในประสบการณ์ตรงของเราเองได้เนี่ยมันจะสามารถส่งแรงสั่นสะเทือน หรือว่าคลี่คลายโซ่ทั้งเส้นนี้ลงได้จริงหรือเปล่า น่าจะเป็นคำถามที่เราลองนำกลับไปพิจารณาต่อยอดกันดูได้นะครับ